อ่านและสังเกตคำที่มีรูปสระอะอยู่พยางค์หน้าและออกเสียงอะเต็มเสียงอะไรมะปิ่นมะขามมะเขือสะอาดตะเกียงบะหมี่กะทิกระดึงกระพรวนกระติกกระตายกระบอกกระทงประชุมประจำอ่านและสังเกตคำที่ไม่มีรูปสระอะอยู่พยางค์หน้าและออกเสียงอะครึ่งเสียงขบวนขนมอร่อยสลัดสนุกแสดงสนามสละขยะขยายฉลองฉลาดถนนถวายตลาดตลอดฝึกอ่านประโยคลุงวันพาเด็กกลับบ้านขบวนช้างเดินทางมาถึงชายป่าใบโบกใบบัวเป็นดาราช้างน้อยเด็กๆชอบกินไอศกรีมรสต่างๆภูผาและน้ำใสซื้อหนังสือที่ร้าน